อนนี้เรากำลังขึ้นมออยู่นะครับครับตอนนี้เรามาถึงทางขึ้นน้ำตกผาลมเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วก็ขึ้นดูข้างบนเป็นไงบ้างเดี๋ยวกันครับอันนี้เราพร้อมนะครับเข้ามาแล้วตั้งขนาดไปดูกันเดินมาไม่ไกลนะครับเดินมาจากทางที่เราจอดรถก็ได้ยินเสียงน้ำตกแหละไม่ไกลมากแต่ตัวน้ำตกจริงๆอาจจะต้องขึ้นไปอีกโว้ถ่ายให้ดูข้างล่างจะเป็นน้ำนะครับทานน้ำน่าจะมาจากตัวน้ำตกนี่แหละไหลไปรวมที่ผมเห็นขับรถผ่านมาก็จะเป็นพวกคลองธรรมชาตินะครับที่เขาเรียกกันแต่ก็ดีนะผมว่ามันเหมือนป่าดึกดำบรรพ์ดิสวยมากตรงนี้น่าก็จะเป็นทานน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกนะครับอันนี้เดี๋ยวเราต้องข้ามโซนนี้นะครับข้ามน้ำกันสวยร้อย แล้วเราพอเดินข้ามน้ำมาเนี่ยมันจะเจอบันไดครับบันไดทางขึ้นวันนี้เรากำลังขึ้นบันไดอยู่นะครับบันไดเหล็กที่พวกพี่เจ้าหน้าที่เขาทำไว้เพื่อให้สะดวกในการท่องเที่ยวเนาะเหนื่อยเหมือนกันนะมีตรงนี้จะเป็นแยกนะครับลงไปดูตัวน้ำธรรมชาติตรงนี้เหนื่อยไปต่อดูสภาพป่าโดยรอบครับสมบูรณ์มากเพราะว่าโซนนี้มันจะเป็นพวกดิบแล้งเนาะจะเป็นพวกดิบแล้งแล้วก็จะมีเบญจพรรณอะไรพวกนี้ครับป่าเขาจะค่อนข้างทึบๆหน่อยนี่ไม่มีต้นตาลตาดเลยครับนี่ต้นเหมือนที่หุบป่าตาดเลยตาลตาดว้าวต้นไม้สวยมากสุดยอดตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตกชัดมากใกล้มากเลยตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วน่าจะใกล้นะเหนื่อย
ออกกำลังกายก็เถอะแต่ก็ดีก็ไม่ได้ออกเนาะโอ้ธรรมชาติสุดยอดสวยมากตอนนี้เราก็เห็นน้ำตกแล้วนะถึงแล้วแต่ยังไม่หมดบันไดยอดยอดนี่จะเป็นอีกขึ้นไปอีกชั้นนะครับที่จะไปน้ำตกด้านบนตรงนู้นโอ้ดีที่ฟูว้าวขึ้นอีกชั้นหนึ่งไปโอ้โหตรงนี้สวยมากคุณดูนะสวยมากข้างนอกวิวดีมากโอ้ว้าวเลยคุ้มเป็นกันต่อไปบันไดก็จะสั่นๆหน่อยสูงเลยเนี่ยเอาเรื่องโอ้สวยว้าวเลยจริงเดี๋ยวให้ดูครับตอนนี้เรากำลังจะกลับลงไปข้างล่างนะครับพอดีคนไม่ค่อยมีอยู่ข้างบนอยู่ข้างน้ำตกบนสวยมากลงล่างกันอันตรายมีทางลงนะครับนี่ทางลงชันนะชันมากๆต้องค่อยๆระวังต้องค่อยๆระวังปุ๊บชันมาก
เจอเพื่อนฝูงโดยไม่ได้นัดหมายครับอันนี้เขาเจ้าหน้าที่อยู่แล้วเขาอยู่นี่เขารู้ โอ้ย ผมมาอยู่พักหนึ่งเลยนะพี่กุ๊กอยู่นานแล้วตั้งแต่มีเหมือนต่างชาติที่ขับยาริสสีส้มๆมาเขาก็ขับไปแล้ว ผมยัง ขึ้นลงที่เลย นี่ขึ้นไปอีกแล้ว มีแต่ตรงนั้นมันจะสั่นตอนนี้เราก็กำลังจะลงแล้วครับวิดีโอส่งท้ายก่อนไป สู่ความจริงไปปีนบันไดต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดตัวชมวิวของผาล่มเย็นนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นน้ำตกตรงนู้นน้ำตกผาล่มเย็นจะไหลลงจากวิวเขาตรงนู้นเลยที่เราจะเห็น เราได้เมื่อกี้เราได้ลงไปข้างล่างมาแล้วเนาะเราก็ขึ้นมาดูวิวด้านบนดูแล้วก็ว้าวนะครับ เพราะว่ามันเห็นวิวเขาหมดเลยสวยเจอกันไหนครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนว่ากันบายคนปากผิวเข้มครับพยายามจะเที่ยวเจอกันครับ